โอ้กินก๋วยเตี๋ยวไปนั่งชมขบวนรถไฟไปค่ะอุ้ยดูอุ้ยยาวเหยียดเลยเนี่ยอ๋อแสดงว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์อ๋อเอาไปส่งที่ท่าเรือแหลมฉบังอุ้ยดูนะคะขนส่งระบบรางก็ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะคะดูรถไฟขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ไปที่ท่าเรือแหลมฉบังค่ะ